แล้วโจทย์ถามอะไรบังเอิญเนี่ยโจทย์ถามว่าเปลี่ยนสถานะจากชั้นที่2ลงมาเป็นชั้นที่1จะปลดปล่อยโฟตอนที่มีโมเมนตัมเท่าใดจากตรงนี้เนี่ยตะกี้เราหามาแล้วให้ e 1เท่ากับลบ 13.6 e 2 n เท่ากับ2นะ n เท่ากับ1เท่ากับลบ 3.4 จาก2ลงมา1มันจะต้องปลดปล่อยพลังงานออกมาเป็นเดลต้า E ถูกปะเดลต้า E ก็จะต้องเท่ากับลบ 3.4 ลบด้วยลบ 13.6 เดลต้า E ได้เท่าไหร่เดลต้า E ก็จะได้เป็น 10.2 อิเล็กตรอนโวลต์ทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันปล่อยพลังงานลงมาเนี่ยเป็น 10.2 อิเล็กตรอนโวลต์นะแต่ว่าพลังงานเนี่ยมันก็ไม่ใช่คำตอบอยู่ดีเขาถามว่าปลดปล่อยโฟตอนที่มีโมเมนตัมเท่าใดถามหาโมเมนตัมของไอตัวที่มันปล่อยออกมาพลังงานเท่านี้เนี่ยเทียบเท่ากับโมเมนตัมเท่าใดอะไรประมาณนี้นะวิธีง่ายๆก็คือเรารู้ว่า p คือโมเมนตัมที่เท่ากับ h คือพลังเนี่ยนะส่วนแลมด้าเราก็ต้องหาแลมด้าออกมาถูกปะเราก็เคยคุ้นๆว่าเรามีสูตรว่าหน่วยพลังงานที่เป็นอิเล็กตรอนโวลต์เนี่ยเท่ากับ 1,240 ส่วนแลมด้าที่เป็นนาโนเมตรนะอย่างข้อที่17เนี่ยก็คิดโดยใช้สูตร 1,240 ส่วนแลมด้าใช่ปะเราก็เป็นอย่างเงี้ย e เท่ากับ 1,240 ส่วนแลมด้าที่เป็นนาโนเมตรเราได้ e มาแล้วนี่ว่าเป็นประมาณ10.2 อิเล็กตรอนโวลต์อันนี้ก็เป็น 1,240 หารด้วยแลมด้าที่เป็นนาโนเมตรแล้วก็จะได้แลมด้าที่เป็นนาโนเมตรออกมานะก็เป็น 1,240 หาร 10.2 ก็จะได้ออกมาประมาณ121แต่ว่าทำให้เป็นหน่วยเมตรก็เป็น121คูณ10กำลังลบ9เมื่อได้แลมด้ามาแล้วเราก็เอาแลมด้าเนี่ยมาแทนใน p เท่ากับ h ส่วนแลมด้าก็จะได้โมเมนตัมออกมาเลยว่าโมเมนตัมเนี่ย p เนี่ยเป็นเท่าไหร่เพราะ h เนี่ยคือค่าคงที่ของพลังเรารู้อยู่แล้วแลมด้าก็เพิ่งหาจากตะกี้นะ p ก็จะเท่ากับ h ส่วนแลมด้า h ก็คือ 6.6 คูณ10กำลังลบ34แลมด้าเพิ่งหาได้ตะกี้ก็คือ121คูณ10กำลังลบ9ก็เอา11ตัดนะเป็น 0.6 อันนี้ก็เป็น11ก็ได้ประมาณ5.5 คูณ10กำลังลบ27 p โมเมนตัมก็ไปดูในช้อยก็มีข้อ4เนี่ยที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ 5.44 คูณ10กำลังลบ27บางทีพี่อาจจะแทนค่าคงที่ที่เคยชินนะไม่ตรงกับที่ข้อสอบให้มาเราก็สามารถเช็คได้ก็คือคำตอบก็คือข้อ4นะ 5.44 คูณ10กำลังลบ27สรุปวิธีคิดสำหรับข้อนี้นะข้อนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบจำลองอะตอมนะว่าถ้าเกิดว่าอิเล็กตรอนของไฮโดรเจนเนี่ยเปลี่ยนสถานะจากชั้นที่2ลงมาชั้นที่1เนี่ยจะปลดปล่อยโฟตอนออกมาที่มีโมเมนตัมเท่าใดโดยที่ถ้ามันปลดปล่อยจากชั้นที่2มาชั้นที่1เนี่ยมันจะต้องปลดปล่อยพลังงานซึ่งเขาก็ให้สูตรมาว่าพลังงานในแต่ละชั้นเนี่ยมีเท่าไหร่ก็คือเราก็คิดมาชั้น1ได้เท่าเนี้ยชั้น2ได้เท่าเนี้ยเราก็หาเดลต้า E ดูว่าเดลต้า E เนี่ยได้เท่าไหร่ก็คือเป็น 10.2 อิเล็กตรอนโวลต์หลังจากนั้นเนี่ยได้เดลต้า E อย่างเดียวมันไม่พอเราต้องหาโมเมนตัมถูกปะโมเมนตัมเนี่ยหาได้จาก h ส่วนแลมด้าเราก็เลยเอาเดลต้า E เนี่ยมาหาแลมด้าพอหาแลมด้าได้ปั๊บเราก็จะหาโมเมนตัมได้ทันทีเลยข้อ18ก็จบแล้วนะคะข้อ19โฟตอนของคลื่นใดต่อไปนี้มีโมเมนตัมมากที่สุดเขาถามหาว่าโมเมนตัมข้อใดมากที่สุดโมเมนตัมหรือ p
P ในเรื่องคลื่นเนี่ยมีสูตรเป็น h ส่วนแลมดาP เท่ากับ h ส่วนแลมดาโดย h เนี่ยก็คือไอ้ max Planck ที่มีค่าเป็น 6.6 คูณ 10 กำลังลบ 34อันนี้ก็แลมดาซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรส่วน P ก็คือโมเมนตัมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของที่ว่าอนุภาคเนี่ยสามารถแสดงคุณสมบัติของคลื่นและคลื่นนี่ก็สามารถแสดงคุณสมบัติของอนุภาคด้วยในข้อนี้นี่คือแสดงให้เห็นเลยว่าคลื่นเนี่ยสามารถแสดงคุณสมบัติของอนุภาคได้เพราะคลื่นเนี่ยมีโมเมนตัมถูกปะ P เท่ากับ h ส่วนแลมดาแสดงว่าโมเมนตัมของคลื่นเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัย2ตัวแปรก็คือ h หรือแลมดาแต่ h นี่มันคงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยแลมดาเนี่ยต่างหากที่เป็นตัวกำหนดว่าโมเมนตัมของคลื่นเนี่ยจะมากหรือจะน้อยแต่แลมดานี่มันแปรผกผันนี่เนาะกับโมเมนตัมก็คือ p เนี่ยแปรผันกับเศษ1ส่วนแลมดานั่นก็คือยิ่งแลมดามากเนี่ยโมเมนตัมก็จะน้อยแล้วก็ยิ่งแลมดาน้อยเนี่ยโมเมนตัมก็จะมากทีนี้ก็มาดูชอยรังสีแกมมารังสีอัลตราไวโอเลตรังสีอินฟราเรดคลื่นไมโครเวฟเราอยากรู้ว่าอันไหนเนี่ยมีโมเมนตัมมากที่สุดนะก็ต้องมีแลมดาน้อยที่สุดทีนี้เราจะทำยังไงเราก็ต้องจำนะว่าในพวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยอันไหนเนี่ยมีแลมด้ามากอันไหนเนี่ยมีแลมด้าน้อยพี่ก็จะบอกให้จำเรียงความยาวแลมด้าจากมากไปน้อยนะแลมด้ามากไปน้อยแลมด้ามากสุดก็คือคลื่นวิทยุนะรองลงมาก็ไมโครเวฟเสร็จก็เป็นอินฟราเรดแล้วก็เป็นแสงหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นไวโอเลตรังสีอุลตราไวโอเลตนะแล้วก็เป็นเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นแกมมาทีนี้เรารู้แล้วว่าแลมด้าจะมากไปน้อยเป็นอย่างนี้ทีนี้เราก็มาดูอันไหนเนี่ยแลมด้าน้อยสุดนะในนี้แกมมาพอดีเลยแกมมาได้แลมด้าน้อยที่สุดเลยก็มีแกมมาโมเมนตัมมากสุดแลมด้าต้องน้อยสุดก็คือรังสีแกมมาตอบถูกต้องแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาให้เรียงเนี่ยเราก็เรียงอย่างนี้ก็ได้ใช่ป่ะมันจะมีอินฟราเรดกับไมโครเวฟอีกตัวคือแกมมาเนี่ยแลมด้าน้อยสุดต้องมีโมเมนตัมมากสุดรองลงมาก็คืออุลตราไวโอเลตที่มีโมเมนตัมน้อยลงมากรองลงมาหลังจากก็เป็นอินฟราเรดแล้วค่อยตามด้วยไมโครเวฟนี่คือแลมด้าขึ้นจากมากไปน้อยครับสรุปก็คือว่าข้อนี้นะให้ถามว่าโฟตอนของคลื่นใดต่อไปนี้มีโมเมนตัมมากที่สุดเรารู้ว่าโมเมนตัมเนี่ยก็คือ p เท่ากับ h ส่วนแลมดานั่นหมายความว่า p เนี่ยแปรผกผันกับแลมดาดังนั้นนี่เราก็ต้องหาข้อที่มีแลมดาน้อยที่สุดก็คือข้อ1ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องใช้ความจำว่าแลมดามากไปน้อยเป็นยังไงอะไรเงี้ยแนะนำให้น้องๆเนี่ยจำไอ้ที่เขียนอันนี้เอาไว้เลยเพราะว่าถ้ามันจะออกเนี่ยต้องจำหมดนะบางทีมันอาจจะเล่นตลกออกไมโครเวฟหรือออกอินฟราเรดหรือออกแกมมามาอย่างเงี้ยมันอาจจะออกไม่ครบอะไรเงี้ยต้องจำให้หมดเลยนะโจทย์ก็มีอยู่ว่าสารกัมมันตรังสีเรเดียมเนี่ยสลายตัวให้อนุภาคอัลฟาและแกมมาโดยที่มีครึ่งชีวิตอยู่ 1,620 ปีถ้าเริ่มต้นมีเรเดียมนี้อยู่200ไมโครกรัมถามว่าเมื่อเวลาผ่านไป 4,860 ปีจะเหลือเรเดียม226นี้เนี่ยอยู่กี่ไมโครกรัม